ต่ายยามค่ำคืนในโลกแพนโดราแห่งอวตารเรืองแสงด้วยพืชไบโอลูมิเนเซนซ์สีฟ้าและเขียวระยิบระยับแสงจากดวงจันทร์สาดส่องผ่านใบไม้หนาที่ยาวระยะสวยดังดินแดนเทพนิยายมายาวนานแต่หลังจากเด็กหนุ่มก้าวเข้ามาในดินแดนแห่งนี้แสงของพืชในป่าเริ่มจางลงโดยไม่มีเหตุผลเสียงกระซิบประหลาดดังขึ้นในสายลมเด็กหนุ่มอารินทำไมต้นไม้ถึงมืดลงเหมือนพลังชีวิตหายไปเด็กหญิงบนแรปเตอร์ฉันได้ยินเสียงเหมือนมีใครเรียกในค่ำคืนที่ป่ามืดลงเสียงลึกลับดังขึ้นจากส่วนลึกเหมือนบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นในเงามืดArin, watch out! What's that? Prepare to fight. ทีเร็กร้องเตือนอารินระวังอารินนั่นมันตัวอะไรจากหมอกเงียบงันปรากฏร่างที่ไร้ตัวตนเงามืดเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งเพื่อนๆขี่ทีเร็กและแรปเตอร์มีแสงเรืองสีแดงสีส้มสีฟ้าและสีขาวที่เห็นความเปลี่ยนแปลงและเห็นความผิดปกติเริ่มมาสมทบใช้พลังแห่งป่ารวมพลังทุกคนรับทราบพลังแห่งป่าจงปกป้องเราทุกคนตอบรับทุกคนรวมพลังส่งแสงพุ่งไปที่เงามืดแต่ดูเหมือนว่าเงามืดนั้นจะไม่รู้สึกใดๆเขาไม่ได้มุ่งร้ายกับพวกเราทุกคนรำพึงเบาๆเงามืดเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งพร้อมกับมีคลื่นกระแสเสียงเรียกจากป่าเบื้องหลังลอยออกมาแผ่วเบาจงมาจงมาจงมามันเรียกเรานั่นคือพลังโบราณของป่านี้ทีเร็กตอบเขาเดินนำพาทั้ง5คนเดินเข้าไปในป่าลึกเข้าไปอีกแล้วหยุดเดินหันมาหาทั้ง5คนแล้วเงามืดนั้นก็รวมตัวเป็นร่างคล้ายผู้ขี่คนหนึ่งอารินนั่นมันฉันเหรออารินพูดเหมือนรำพึงกับตัวเองแต่ทุกคนได้ยินชัดเจนข้าคือส่วนที่เจ้าพยายามลืมเสียงจากเงามืดในที่สุดเงามืดได้เผยตัวแท้จริงแล้วคือภาพสะท้อนจากหัวใจของอารินเองเงามืดเดินเข้ามาหาอารินพร้อมยื่นมือให้อารินจับอารินยื่นมือจับประสานกับมือเงามืดแสงฟ้าและเงาดำรวมกันกลายเป็นพลังใหม่ที่สงบและบริสุทธิ์แผ่ออกไปครอบคลุมทั้งป่าบริเวณนั้นแล้วทั้งป่าก็ค่อยๆเปล่งแสงกลับมามีชีวิตชีวาดั่งเดิมข้าคือเจ้าและเจ้าคือข้าเสียงจากเงามืดพูดพร้อมกันเงาค่อยๆจางหายไปไม่มีใครต้องหายไปเพราะแสงกับเงาคือสิ่งเดียวกันอาลินพูดเบาๆแต่หนักแน่นเหมือนเป็นการให้สัญญาทุกคนขี่ไดโนเสาร์เพื่อนคู่หูกลับบ้านด้วยโล่งใจและมีความสุขเมื่อแสงและเงาเข้าใจกันป่าก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งสงบสว่างและงดงามยิ่งกว่าเดิมซีรีส์นวนิยายแฟนตาซีนักขี่แห่งป่าเรืองแสงตอนภัยจากเงามืดในป่าจบแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ